สวัสดีครับวันนี้ Channel นะครับก็จะพามาตามดูรถเกี่ยวนวดข้าวอีกเช่นเคยนะครับพร้อมกับชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับทุ่งข้าวเดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับว่าจะเป็นของทีมงานไหนครับนะครับ2 คันเลยครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นของทีมงานไหนเป็นของทีมงานวรพจน์การช่างนะครับ2 คันเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับวรพจน์การช่างครับชมกันไปเรื่อยๆครับ2 คันเลยครับวรพจน์การช่างครับวรพจน์2014ครับคันนั้นอีกคันนี้ครับคันนี้วรพจน์2017ครับ
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับท้องทุ่งนาแล้วก็บรรยากาศครับวันนี้
ำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปของ MM Channel แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ MM Channel ได้ทำคลิปขึ้นมาใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ